เต็มระบบไปเลยค่ะไฟหน้านะคะทำการเปลี่ยนค่ะวงแหวนเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะสำหรับตัวลูกแก้วก็วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะพี่สามารถเลือกได้ว่าการเป็นสีน้ำเงินนะคะหรือว่าสีแดงนั่นเองแล้วก็มีไฟเดย์ไทม์และนิ่งไลท์วิ่งแบบนี้พร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วยค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกเดิมไม่มีมานะคะกับรถรุ่นนี้วันนี้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเวลาที่เจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจากมาต่อที่ด้านข้างตัวรถนะคะค่ะสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะก็เลือกเพิ่มเติมวันนี้ค่ะใส่คิ้วล้อสวยๆเลยค่ะขนาด6 นิ้วพร้อมหมุดสีเงินหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะพี่ค่ะเจาะเป็นแค่ซุ้มล้อเท่านั้นค่ะสำหรับล้อบ้านค่ะล้อแม็กค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะเป็นแม็กขนาด18 นิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็กมาเวลหน้าดำมิลลิ่งแดงตัดด้วยมิลลิ่งสีแดงเนาะจับยางคู่กับยาง AT ค่ะซีรีส์ยางนะคะตัวนี้ก็เป็น2560R18นั่นเองแก้มข้างสีดำเงาค่ะแล้วก็มีครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างบานใหญ่ๆทัศนวิสัยในการมองดีมากๆเลยไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะสำหรับการสาดเป็นการสาดแต่งนะคะตรงรุ่นแบบนี้ค่ะแล้วก็เลือกความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้เลยเนาะเบ้ารองมือเปิดค่ะสีดำด้านนะคะตัดด้วยตัวอักษรเลนเจอร์สีแดงรับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านจากโรงงานป้องกันรอยขีดข่วนรอยมือค่ะบันไดข้างเหล็กค่ะทำให้รถนะคะดูบึกบึนดูเท่มากยิ่งขึ้นบันไดข้างเหล็กของ LX นั่นเองสำหรับด้านท้ายกระบะค่ะเลือกใส่เพิ่มเติมเป็นตัวโลบาเหล็กนั่นเองค่ะของ Outlander ทรงขายาวตรงนี้ก็มีตัวรูนะคะตัวนี้เพื่อเพิ่มตะแกรงสัมผัสตกสัมภาระเพิ่มเติมได้นั่นเองกระบะรุ่นนี้เป็นกระบะตอนเดียวที่มีขนาดท้ายกระบะนะคะกว้างมากๆเลยนะคะยาวกว่ารุ่นอื่นเลยนะคะตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่นำไปใช้งานนะคะไว้ขนบรรทุกผลไม้หรือของต่างๆนั่นเองและสำหรับไฟท้ายอันนี้เปลี่ยนนะคะเป็นไฟท้าย LED สวยๆแบบนี้เลยค่ะฝาท้ายค่ะปั๊มคำว่า Ranger มีโลโก้ฟอร์ดนะคะมาให้แล้วก็เปลี่ยนค่ะเป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะของ GTE มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะคะสีแดงแบบนี้ด้วยค่ะพี่ๆท่านใดนะคะก็ชอบรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะสวยกำลังดีเลยนะคะก็สามารถนะคะส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งยี่ได้เลยนะคะก็พามาดูภายในบ้างดีกว่าภายในเดิมๆเรื่องนี้เป็นเบาะผ้านะคะวันนี้ทำการอัปเกรดเป็นเบาะหนังให้เลยค่ะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บได้สีแดงพร้อมกับปักที่พนักพิงคำว่า Next Gen Ranger แบบนี้เลยค่ะอายุการใช้งานเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวฝุ่นไม่มีด้วยเนาะแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมสครับเพจด้วยค่ะพี่ๆค่ะสครับเพจนะคะจะได้ป้องกันนะคะเวลาเผื่อก้าวนะคะจะได้ไม่โดนสีเนาะเผื่อโดนตัวสี